อินเดียมีขโมยมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลก ทางรัฐบาลก็เลยสั่งให้ทำเครื่องจับขโมย ภายใน3 ชั่วโมง จับขโมยได้500 คน ทางอังกฤษก็สั่งมาบ้าง ภายใน1 ชั่วโมง จับขโมยได้80 คน ทางประเทศไทยเห็นว่าใช้ได้ผลจริงก็เลยสั่งมาบ้าง ภายใน20 นาทีเครื่องจับขโมยหาย